สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นกับแมวนะคะ EP 2ไปชมกันเลยดีกว่าเอาไหนไปไหนมานี่อยู่นี่เองไปหลบอะไรล่ะนี่แม่บ้านใหญ่บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ